ในการที่เราพบเชื้อด้วยยานะครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถใช้ยาปฏิชีวนะนะครับในการกำจัดเชื้อเหล่านี้ได้นะครับจึงเป็นที่มาของการศึกษาฤทธิ์ของสารสกัดจากสมุนไพรไทยนะครับในการยับยั้งเชื้อด้วยยาเหล่านี้นะครับเพื่อใช้เป็นสารทดแทนกับยาปฏิชีวนะนะครับพืชในสังคมไทยนะครับหรือว่าในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับมีขมิ้นและก็พลูนะครับที่พบได้อย่างแพร่หลายหาได้ง่ายนะครับผมเลยเริ่มต้นศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพนะครับของพลูและขมิ้นนะครับในการยับยั้งเชื้อก่อโรคที่ผมแยกได้จากทั้งคนและก็สัตว์ครับเริ่มต้นจากการแยกเชื้อจากรอยโรคในสัตว์หรือว่าเชื้อที่แยกมาจากผู้ป่วยในคนนะครับเมื่อผมแยกเชื้อมาได้ผมก็จะนำมา characterize ตัวเชื้อนะครับดูการดื้อต่อยาปฏิชีวนะดูการสร้างปัจจัยก่อโรคในเชื้อแต่ละชนิดนะครับและนำมาสู่การทดสอบฤทธิ์ของสารสกัดเริ่มต้นของการทำวิจัยนะครับก่อนที่เราจะมาจับพืชแต่ละชนิดแน่นอนครับ Review Literature หรือการทบทวนวรรณกรรมนะครับเป็นสิ่งที่นักวิจัยทุกท่านต้องพิถีพิถันนะครับรวมถึงศึกษาให้ละเอียดนะครับแน่นอนครับก่อนที่ผมจะมาจับพลูและขมิ้นนะครับมีนักวิจัยหลายท่านเลยที่มีการศึกษามาก่อนหน้าผมและเขาได้มีการตีพิมพ์มาแล้วนะครับว่าสารทั้ง2ชนิดนะครับมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะครับรวมถึงฤทธิ์ของการต้านไบโอฟิล์มนะครับรวมถึงสารจากขมิ้นนะครับมีฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองด้วยนะครับและจากการอ่านของผมก็สนใจนะครับพืชทั้ง2ชนิดนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับทั้งพลูและขมิ้นถือเป็นพืชที่พบมากนะครับในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยผมก็เลยอาศัยจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับในการเลือกพืชสมุนไพรดังกล่าวมาเป็นพืชที่ใช้ในการศึกษาครับเนื่องจากว่าพืช2ชนิดนี้นะครับมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียได้ทั้งกลุ่มแบคทีเรียแกรมบวกและแบคทีเรียแกรมลบนะครับซึ่งมีฤทธิ์กว้างในการศึกษานะครับดังนั้นผมก็เลยศึกษาฤทธิ์ของพืชทั้ง2ชนิดนี้ต่อนะครับและนอกจากนี้ผมยังพบว่าพืชทั้ง2ชนิดนะครับนอกจากมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแล้วยังมีฤทธิ์ในการลดการก่อโรคในตัวเชื้อด้วยครับเช่นลดการสร้างไบโอฟิล์มนะครับลดการก่อติดพื้นผิวซึ่ง2ปัจจัยก่อโรคนี้จะเสริมสร้างให้เชื้อก่อโรครุนแรงขึ้นในเมื่อสารสกัดของเราครับสามารถยับยั้งปัจจัยก่อโรคนี้ลงได้นั่นแปลว่าเราสามารถใช้สารสกัดดังกล่าวที่ความเข้มข้นต่ำๆได้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อต่อพืชทั้ง2ชนิดที่คล้ายกับยาปฏิชีวนะครับและในกลไกของร่างกายนะครับในระบบภูมิคุ้มกันเมื่อเชื้อมันมีปัจจัยก่อโรคที่ลดลงนะครับหรือว่าสูญเสีย virulence factor บางชนิดจะทำให้เม็ดเลือดขาวครับที่อยู่ในร่างกายของเราสามารถจับกินและทำลายเชื้อได้นะครับดังนั้นจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการลดความเสี่ยงในการเกิด antibiotic resistance ในอนาคตครับสำหรับกระบวนการวิจัยและกระบวนการทดลองนะครับเริ่มต้นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าปัญหาของโจทย์วิจัยคืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นเราทราบว่าเชื้อดื้อต่อยาปฏิชีวนะนะครับหลายชนิดที่เป็นเชื้อก่อโรคและก่อโรคในสัตว์หรือว่าคนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าการก่อโรคของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับให้รู้ต้นน้ำก่อนหลังจากนั้นเราก็มองจุดประสงค์ของเรานะครับมองโกของมันว่าปลายทางแล้วเราต้องการพัฒนานวัตกรรมอะไรเพื่อที่จะมาใช้ในการกำจัดเชื้อดื้อยาเหล่านั้นนะครับทีนี้เมื่อเรารู้ต้นน้ำของสาเหตุของโรคนะครับเรารู้ปลายน้ำในเรื่องของนวัตกรรมที่เราสนใจในระหว่างทางนั่นแหละครับคือสิ่งที่นักวิจัยจะต้องมาหาคำตอบหาทางเดินหรือหาแนวทางให้ได้ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีการ methodology หรือการทดลองอะไรที่จะมาตอบโจทย์เพื่อแก้ไขปัญหาต้นน้ำและนำไปสู่นวัตกรรมปลายน้ำนะครับอย่างที่แจ้งไปว่าผมแยกเชื้อจากสัตว์นะครับหรือว่าจากคนที่ทำให้เกิดโรคในคนและสัตว์นะครับเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าเชื้อมันมีกลไกในการก่อโรคอย่างไรนะครับผมหาสารจากธรรมชาติมายับยั้งเชื้อเหล่านี้นะครับแล้วผมก็นำไปสู่นวัตกรรมนะครับในการที่จะกำจัดเชื้อยกตัวอย่างเช่นผมแยกเชื้อที่ทำให้เกิดแผลหนองในหมาและแมวนะครับสุดท้ายปลายทางผมจะเอาสารสกัดของผมไปทำในรูปแบบของครีมทาแผลหรือว่าเจลติดแผลนะครับหรือว่าไหมเย็บแผลในสัตว์นะครับหรือว่าผมแยกเชื้อที่ก่อโรคต้อมน้ำหมัก
กเสบในโคนมนะครับสุดท้ายผมก็จะเอาสารสกัดของผมนะครับไปทำเป็นยาฉีดเต้านมเพื่อลดการอักเสบและฆ่าเชื้อในเต้านมโคและนำไปสู่การเติมเต็มของนวัตกรรมนะครับในการใช้สารจากธรรมชาติมาเป็นสารต้านจุลชีพนะครับแทนการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนเลยข้อที่1เราได้องค์ความรู้ใหม่นะครับในเรื่องเกี่ยวกับสารต้านเชื้อนะครับสารต้านปัจจัยการก่อโรคของเชื้อนะครับสิ่งที่ต่อยอดมาจากงานวิจัยของผมนะครับนั่นก็คือนวัตกรรมนะครับในการพัฒนา Product นะครับตอนนี้ในห้องปฏิบัติการของผมนะครับมีการพัฒนา Productแผ่นไฮโดรฟิล์มเจลนะครับที่มีสารออกฤทธิ์จากใบพลูนะครับสำหรับการรักษาแผลติดเชื้อในสัตว์นะครับผมและทีมวิจัยนะครับได้พัฒนานวัตกรรมไหมเย็บแผลนะครับที่ใช้ใบพลูนะครับเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพนะครับรวมถึงการพัฒนายาหยอดหูสุนัขนะครับที่มีการติดเชื้อกลุ่มยีสต์หรือว่าเชื้อรานะครับโดยใช้สารออกฤทธิ์จากน้ำมันหอมระเหยของส้มโอทับทิมสยามนะครับและตอนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่คือการพัฒนายาฉีดเต้านมโคนะครับสำหรับโคที่มีภาวะเต้านมอักเสบนะครับโดยผมใช้สารสกัดจากขมิ้นนะครับเป็นสารออกฤทธิ์เนื่องด้วยขมิ้นมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบที่ดีนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อที่ดีด้วยครับการตีพิมพ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนักวิจัยทุกท่านนะครับหลังจากที่เราค้นพบองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับเราก็อยากจะประกาศให้คนอื่นเขาทราบนะครับว่าสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ของโลกใบนี้นะครับการตีพิมพ์ที่ดีนะครับคือการวางแผนวิจัยที่ดีนะครับจากงานวิจัยที่ผมค้นพบนะครับมีหลายงานครับที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาตินะครับในเปอร์เซนต์ไทที่อยู่ในระดับ Q1 นะครับหรือว่าควอไทล์1นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายงานนะครับที่กำลังเตรียมต้นฉบับเพื่อส่งให้วารสารสำหรับการตีพิมพ์ครับทุกงานที่ผมทำนะครับในการพัฒนานวัตกรรมของสารจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเจลติดแผลนะครับไหมเย็บแผลน้ำยาหยอดหูนะครับหรือว่ายาฉีดเต้านมโคนะครับทุกงานผมก็จะนำไปสู่การจดอนุสิทธิบัตรครับเพื่อรักษาสิทธิบัตรหรือว่าสิทธิทางปัญญาของนักวิจัยเอาไว้ครับทุนและหน่วยงานที่สนับสนุนการวิจัยนะครับทุนนะครับจากแหล่งทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเพื่อนำมาใช้ในการทำ lab ในงานวิจัยของตัวเองนะครับซึ่งแหล่งทุนที่ได้รับนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับโครงการอพสทนะครับทุน Fundamental Fund นะครับหรือว่าทุน FF นะครับทุนโครงการพัฒนาศักยภาพการทำงานของนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับของสปอวนะครับรวมถึงทุนวิจัยจากภาคเอกชนบ้างนะครับบางส่วนต้องมือนิ่งสำหรับทีมวิจัยในทีมของผมนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในแวดวงวิทยาศาสตร์เราไม่สามารถที่จะทำงานวิจัยได้ถ้าเราไม่มีทีมวิจัยนะครับทีมวิจัยจะเป็นตัวเติมเต็มงานวิจัยในแต่ละภาคส่วนนะครับยกตัวอย่างเช่นผมทำงานด้านฤทธิ์ต้านเชื้อนะครับผมหาสารสกัดจากพืชที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแต่ผมมีจุดอ่อนทางด้านเคมีเพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องหาโคเวิร์กเกอร์ที่เป็นนักเคมีมาพิสูจน์หรือ identify ว่าสารออกฤทธิ์ที่ผมเจอในพืชคือสารชนิดอะไรนะครับหรือว่าผมแยกเชื้อจากแผลหนองในสัตว์นะครับแต่ว่าผมมีจุดอ่อนในเรื่องของงานทางด้านโมเลกุลาร์เทคนิคนะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องหานักวิจัยหรือทีมวิจัยที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโมเลกุลาร์เทคนิคนะครับเพื่อมาเติมเต็มงานวิจัยของผมและผมก็เชื่อมั่นว่าหากผมหรือท่านอื่นๆนะครับทำงานวิจัยแบบมีทีมวิจัยที่ช่วยเหลือกันในการทำงานจะนำไปสู่การต่อยอดเชิงวิจัยได้อย่างสมบูรณ์และรวดเร็วครับในอนาคตนะครับสามารถที่จะพัฒนาสารต้านจุลชีพนะครับที่ผมแยกได้จากพืชสมุนไพรไทยนะครับในการพัฒนาเป็นยาต้นแบบนะครับในการใช้เพื่อควบคุมและฆ่าเชื้อก่อโรคนะครับที่ทำให้เกิดแผลหรือว่าทำให้เกิดการเจ็บป่วยในคนและสัตว์นะครับรวมถึงการตอบสนองต่อชุมชนนะครับเนื่องด้วยในอนาคตหากผมสามารถผลักดันให้สารสกัดของผมเป็นยาต้นแบบได้นะครับผมก็ต้องมองหาเอกชนนะครับที่จะมาเป็นผู้ผลิตยาตัวนี้ให้เมื่อมีเอกชนเกิดขึ้นนะครับแน่นอนโรงงานผลิตยาและเคมีภัณฑ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับจะนำไปสู่การตอบแทนชาวบ้านหรือชุมชนนะครับในการปลูกพืชแล้วก็ป้อนสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับในการผลิตยาครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารสกัดที่ผมกำลังศึกษาอยู่จะมีโอกาสได้พัฒนาเป็นยาทางเลือกในอนาคตครับ